สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นท่อ PVC ครับเป็นท่อ PVC ครึ่งนิ้วครับเหลือจากการใช้งานทีนี้จะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครับเศษเล็กเศษน้อยเก็บทำของใช้กันให้หมดนะครับผมโอเคครับติดตามชมนะครับจากท่อ PVC ครับ